เรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจคุณผู้ชมครับที่รัฐสภาวันนี้คุณวันมูฮัมหมัดนอมัทธาประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงการเปิดสมัยประชุมวิสามัญนอกจากมีเรื่องงบประมาณแล้วเนี่ยยังมีเรื่องอื่นที่จะนำเข้ามาพิจารณาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นคุณวันมูฮัมหมัดนอมัทธาบอกว่ายังไม่สามารถเนี่ยที่จะนำมาพิจารณาได้เนื่องจากว่ารัฐบาลต้องไปทำประชามติรอบแรกก่อนซึ่งเห็นว่าจะเสร็จประมาณเดือนกรกฎาคมแต่มีกฎหมายอื่นอีกหลายฉบับที่ค้างคาอยู่ถ้ารัฐบาลอยากเอาเข้าสมัยประชุมวิสามัญก็พร้อมทีนี้ถามว่าสำหรับกฎหมายที่เกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยหากใครเสนอมาสภาจะรับไว้พิจารณาหรือไม่ครับเสนอขึ้นมาก็สภาก็รับมาพิจารณาส่วนจะบรรจุได้หรือไม่อย่างไรก็เป็นเรื่องที่สภาต้องมีฝ่ายกฎหมายที่เกี่ยวข้องตรวจสอบดูถ้าเป็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้าเป็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ต้องตรวจสอบดูว่าสามารถจะบรรจุได้ไหมมันขัดแย้งกับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือคำวินิจฉัยรัฐธรรมนูญหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นกฎหมายอื่นที่มันเกี่ยวกับการเงินก็ต้องพิจารณาดูถ้าเห็นเป็นเรื่องการเงินก็ต้องส่งให้นายกให้การรับรองก่อนครับทีนี้นักข่าวถามว่าแล้วกรณีที่พรรคก้าวไกลเนี่ยเรียกร้องให้ท่านประธานสภาเนี่ยเร่งบรรจุร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเลยนะโดยไม่ต้องทำประชามติรอบแรกคือผมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมประชามติรอบแรกนั้นก็คือการไปถามประชาชนคนที่มีสิทธิเลือกตั้งว่าคุณคิดว่าควรจะต้องมีการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่ใช่จะอยากมีรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่ถามสั้นๆง่ายๆแบบเนี้ยอยากมีหรือไม่อยากมีถามน้องม้วยบอกอยากถามผมบอกไม่อยากทำทุกคนอยากไม่อยากแล้วเอามาดูกันว่าเสียงอะไรมากกว่ากันถ้าเสียงไม่อยากก็ไม่ต้องทำจบเลยแต่ถ้าเสียงบอกว่าอยากทำมากกว่าก็เข้าสู่การบรรจุวาระเนี่ยให้ประธานสภานั้นนำเข้าสู่ที่ประชุมนะฮะการแก้ไขจะมีอะไรบ้างครับทีนี้พอนักข่าวก็ไปถามว่าแล้วก้าวไกลเนี่ยเรียกอยากจะให้บรรจุเลยนะไม่ต้องไปทำประชามติคุณวันมูฮัมหมัดนอมัทธาตอบยังไงฟังดูครับเสนอมาได้แต่ว่าจะบรรจุหรือไม่ก็ต้องดูเนี่ยเพราะว่ารัฐบาลความจริงรัฐบาลก็มีมติแล้วนะครับว่าจะทำประชามติก่อนนะเพราะนั้นถ้ากฎหมายของพรรคก้าวไกลอะไรก็แล้วแต่นะถ้าหากว่าจะเห็นว่าควรจะรอทำประชามติเพราะว่ามันต้องทำพร้อมกันนะทางของรัฐบาลอะไรคือก็ต้องพูดอย่างนั้นไปว่าถ้าเผื่อว่าเสนอเข้ามาแล้วก็มีการพิจารณาไปแล้วเกิดไปมีความขัดแย้งกับคำวินิจฉัยรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็มีคนร้องไปส่งคำตีตกก็เสียเวลามากกว่าที่รัฐบาลได้ตัดสินใจว่าจะทำประชามติ3 รอบอย่างน้อยรอบแรกเพื่อถามประชาชนเสียก่อนว่าอยากจะให้มีการแก้ไขหรือไม่ถ้าอยากจะมีการแก้ไขก็เป็นไปตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็เสนอร่างเข้ามาแก้ไขซึ่งก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมายนะครับก็เป็นประการต่อแล้วก็ปลอดภัย ไม่ถูกตีตกนี่ฮะเสนอได้ไหมเสนอได้บรรจุหรือไม่บรรจุอีกเรื่องหนึ่งใช่นะอีกเรื่องหนึ่งคือทำประชามติไปก่อนถามประชาชนก่อนเขาอยากแก้ไม่อยากแก้แล้วร่างที่พวกคุณมีพรรคก้าวไกลคุณมีร่างอยู่แล้วเก็บเอาไว้ก่อนถ้าประชาชนต้องการจะแก้เสนอมาในขั้นตอนที่2มันก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรไม่จำเป็นต้องมาเร่งรัดขณะที่คุณชูศักดิ์สิรินินสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะคะในฐานะคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยก็บอกว่ากรณีการแก้ไขอีก1ประเด็นก็คือการแก้ไขพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติที่มีมติของครม.เห็นด้วยในหลักการว่าต้องแก้ไขหลังจากนี้ไปเนี่ยคือมันจะต้องมีการพูดคุยนะมีการหารือร่วมกันก่อนว่าจะมีการพิจารณาในช่วงเวลาใดมีร่างแก้ไขของพรรคเพื่อไทยที่มีการเสนอต่อสภาไว้แล้วถ้าเกิดว่าจะมีการขับเคลื่อนก็ต้องมารอดูว่ามีร่างแก้ไขฉบับรัฐบาลมากกว่านี้หรือไม่อย่างไรนอกจากนี้ก็คงจะต้องรอดูการหารือเพิ่มเติมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านของพรรคก้าวไกลเนี่ยบอกว่าให้ประธานสภาตัดสินใจมาเลยว่าจะบรรจุวาระหรือว่าจะเป็นไปตามกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือว่าจะเป็นไปตามที่ศาลเขามีคำวินิจฉัยวันนี้ประธานสภาเขาตอบชัดเจนอยู่แล้วว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกลไกของการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญค่ะครับในขณะที่ทางด้านคุณสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองก็ออกมาเปิดเผยนะครับกรณีที่บอกว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยโจมตีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
บอกว่าถึงเวลานี้เนี่ยพรรคร่วมฝ่ายค้านควรคิดให้ดีว่ารัฐธรรมนูญปี 2560 เนี่ยต้องแก้ไขหรือไม่ถ้าคิดว่าสมควรจะแก้เรื่องประเด็นอื่นๆเป็นประเด็นรองส่วนที่ออกมาโจมตีว่าแก้เพื่อคนนั้นแก้เพื่อคนนี้ยืนยันว่าแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้ทำเพื่อคนใดคนหนึ่งทั้งสิ้นแต่เพื่อแก้ให้ประเทศเดินไปข้างหน้าไม่ติดกับรัฐธรรมนูญอยากถามไปยังพรรคฝ่ายค้านว่าถ้าไม่แก้จะคงรัฐธรรมนูญปี 2560 ไว้อย่างนั้นหรือหากพรรคฝ่ายค้านไม่ให้แก้จะไม่แก้ทั้งที่ในช่วงหาเสียงเลือกตั้งทุกพรรคการเมืองต่างชูประเด็นแก้รัฐธรรมนูญในการหาเสียงดังนั้นการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญคือทำตามที่ทุกพรรคหาเสียงไว้ส่วนจะทำประชามติกี่ครั้งเป็นเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไว้แล้วว่าต้องตามคำวินิจฉัยของศาลทุกพรรคควรมาร่วมมือในการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้อีกท่านหนึ่งนะคะที่ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นเรื่องที่ครม.มีมติทั้งเรื่องของรับหลักการในการทำประชามติ3ครั้งแล้วก็การแก้ไขพรบประชามติก็คือคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์โฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติโดยบอกว่าทางพรรครวมไทยสร้างชาติเองเนี่ยก็เน้นมาตลอดแล้วก็ย้ำมาตลอดว่าเห็นด้วยกับแนวทางของครม.ในการออกเสียงประชามติ3ครั้งถึงแม้ว่าจะมีการถูกติติงว่าใช้งบประมาณจำนวนมากก็ตามแต่ว่าความจำเป็นการทำประชามติครั้งแรกเนี่ยคือการสอบถามความเห็นของประชาชนว่าควรจะมีการแก้หรือว่าไม่ควรจะมีการแก้ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกรอบที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขามีคำวินิจฉัยเอาไว้แล้วเพราะเคยมีคนยื่นให้ศาลมีการตีความแล้วหลังจากนั้นจะเป็นการทำประชามติครั้ง2ครั้ง3อันนั้นก็ว่ากันไปถ้าย้อนกลับไปจะเห็นว่าถ้าครั้งแรกประชาชนไม่เห็นด้วยสุดท้ายมันก็จบกันไปแล้วก็ย้ำชัดด้วยว่าพรรครวมไทยสร้างชาติมีจุดยืนที่ดั้งเดิมก็คือว่าจะไม่มีการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญที่แตะหมวด1หมวด2เรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเด็ดขาดก็ยืนยันมาโดยตลอดส่วนเนื้อหาอื่นๆจะแก้ไขอย่างไรบ้างก็เป็นไปตามกฎหมายรัฐธรรมนูญค่ะทีนี้พอเมื่อวานนี้เนี่ยครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขารับหลักการว่าจะมีการทำประชามติเนี่ย3 ครั้งใช่ไหมฮะตามข้อเสนอของคณะกรรมการการศึกษาที่ตั้งโดยรัฐบาลที่นำโดยคุณภูมิธรรมปรากฏว่าพฤทธิ์วัชรศิลป์นะฮะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลโพสต์เฟซบุ๊กเลยขอให้รัฐบาลทบทวนคำถามประชามติก่อนจะออกประกาศในราชกิจจานุเบกษาอย่างเป็นทางการเพื่อลดความเสี่ยงที่การจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะสะดุดลงคือคำถามที่รัฐบาลเนี่ยเขาจะตั้งคำถามประชามติรอบแรกนะครับคุณผู้ชมเขาจะตั้งคำถามแบบนี้ว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ที่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่แก้ไขหมวด1บททั่วไปและหมวด2พระมหากษัตริย์นี่คือเขาจะตั้งแบบนี้จะแก้รัฐธรรมนูญแต่จะไม่แก้หมวด1และหมวด2คุณเห็นด้วยไหมถ้าเห็นด้วยก็ไปทำรัฐธรรมนูญใหม่โดยไม่แตะหมวด1และไม่แตะหมวด2นะถ้าไม่เห็นด้วยก็คือจบกันแค่นั้นนะครับทีนี้พอเป็นแบบนี้เนี่ยแน่นอนครับก้าวไกลเขาไม่ชอบอยู่แล้วเขาอยากแก้ทุกอย่างเขาอยากแก้ทุกอย่างคุณผู้ชมฮะคือพฤทธิวรักษ์บอกว่าการตั้งคำถามประชามติรัฐบาลเนี่ยมันจะเพิ่มความเสี่ยงที่ประชามติครั้งแรกจะไม่ผ่านความเห็นชอบของประชาชนเนื่องจากเป็นคำถามที่มีการยัดไส้เงื่อนไขหรือรายละเอียดปลีกย่อยในตัวคำถามนะฮะแล้วก็บอกด้วยว่าคำถามประชามติของรัฐบาลเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงที่จะทำให้การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ประสบปัญหาเชิงกฎหมายนั่นก็คือบอกว่าเมื่อการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตั้งแต่หมวด3เป็นต้นไปการแก้ไขข้อความหรือว่าเนื้อหาใดๆในหมวด3เป็นต้นไปอาจนำไปสู่ความเป็นทางกฎหมายที่จะต้องแก้ไขบางข้อความหรือเนื้อหาในหมวด1และหมวด2ด้วยแล้วก็บอกด้วยนะครับบอกว่าถ้าหากหมวด1และหมวด2ถูกล็อกไว้การแก้ไขข้อความดังกล่าวอาจจะทำไม่ได้และอาจนำไปสู่ปัญหาเชิงกฎหมายการตั้งคำถามประชามติของรัฐบาลเสี่ยงที่จะทำให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาความแตกต่างได้เห็นไหมฮะคุณผู้ชมและไม่สะท้อนฉันทามติของประชาชนทุกคนในสังคมอย่างแท้จริงไอติมบอกแบบนี้ไม่สะท้อนฉันทามติของประชาชนอย่างแท้จริงที่ผ่านมาแก้ไขเนื้อหาหมวด1หมวด2เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยปกติทุกครั้งที่มีการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่นะครับยิ่งไปกว่านั้นมาตรา255ของรัฐธรรมนูญได้ห้ามไว้ชัดเจนอยู่แล้วไม่ให้มีการแก้ไขเนื้อหาในรัฐธรรมนูญไม่ว่าในหมวดใดที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองรูปแบบของรัฐดังนั้นเนี่ยบอกว่าหากประชาชนบางกลุ่มอยากปรับปรุงเนื้อหาบางส่วนในหมวด1หมวด2โดยที่การแก้ไขดังกล่าวไม่กระทบรูปแบบการปกครองหรือรูปแบบรัฐการไปล็อกไม่ให้เขาแก้กระทั่งให้เสนอความเห็นเขาด้วยเหตุผลอย่างมีวุฒิภาวะในพื้นที่ปลอดภัยคือสสร
แม้ในที่สุดสสรส่วนใหญ่อาจไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอของเขาอาจทำให้การแก้ไขเป็นปัญหาเกิดความแตกต่างทางการเมืองและเกิดความท้าทายมากขึ้นและเพิ่มความเสี่ยงที่รัฐธรรมนูญนั้นจะถูกมองว่าไม่สะท้อนฉันทามติใหม่ของประชาชนทุกคนอย่างแท้จริงคือสรุปง่ายๆสรุปสั้นๆไอติมก็อยากแก้หมวด 1 และหมวด 2นั่นแหละค่ะใช่แค่นี้เลยคือพรรคก้าวไกลเนี่ยพยายามจะผลักดันการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญนะแล้วก็อย่าลืมว่าแม้ว่าเขาจะระบุชัดเจนว่าสามารถแก้ไขกฎหมายมาตราใดก็ได้ต้องไม่เป็นการกระทบรูปแบบการปกครองแต่ว่าที่พรรคก้าวไกลยื่นไปเนี่ยถ้าคุณไอติมไปรื้อร่างของตัวเองหรือว่าการผลักดันของตัวเองจะรู้ว่าเป็นการลดพระราชอำนาจและพระราชสถานะซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองใช่หรือไม่คำตอบทุกอย่างอยู่ในร่างของพรรคก้าวไกลอยู่แล้วนะคะอีกประเด็นเรื่องหนึ่งที่ต้องติดตามกันก็คือการรับสมัครสวนะเมื่อวานนี้เนี่ยมีการเปิดเผยจากการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.แล้วนะเคาะวันแล้วล่ะว่าจะมีการสรรหาหรือว่ารับสมัครสวอย่างไรบ้างปรากฏว่าพอไปตรวจที่เว็บไซต์ cnet67.com มีคนที่สนใจค่ะแล้วก็มาสมัครสมัครสวจำนวนมากณตอนนี้นะคะอยู่ที่ 1,278 คนแต่พบว่าหลายคนที่มาสมัครเนี่ยคือเป็นคนที่เคยผลักดันการเคลื่อนไหวกลุ่มแกนนำ3 นิ้วหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะเห็นด้วยกับการกรณีนิรโทษกรรมที่รวมถึงมาตรา 112 อย่างคนนี้ถ้าคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเป็นอดีตนักร้องนักแต่งเพลงนายศิรศักดิ์อิทธิพลพาณิชย์หรือว่าปิงปองย้อนกลับไปจะเห็นว่าปิงปองเองเนี่ยจุดยืนของเขาเลยไม่ว่าจะเป็นเห็นด้วยกับการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขมาตรา 112 การสนับสนุนนิรโทษกรรมคดีการเมืองทุกชนิดทุกคดีแล้วก็รวมถึงเรื่องของมาตรา 112 ด้วยแล้วก็เห็นด้วยที่จะต้องมีการยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเขตปกครองพิเศษอันนี้คนแรกนะคนที่2ที่ทีมข่าวของเราไปเจอมาก็คือธนพรวิจันทร์หรือว่าไหมคนนี้คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นแกนนำม็อบแรงงานเครือข่าย3 นิ้วเป็นอดีตผู้สมัครรับเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมของคณะก้าวหน้าจุดยืนชัดเจนอยู่แล้วนะคะสำหรับกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขมาตรา 112 การเขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับไม่เห็นด้วยถ้าจะแก้หรือว่ายกเว้นเอาไว้เฉพาะหมวด 1 หมวด 2รวมไปถึงยกเลิกสวเห็นด้วยเรื่องของการยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญอีกคนหนึ่งคนนี้ก็ถือว่าขับเคลื่อนไหวมาตลอดกับแกนนำ3 นิ้วหทัยรัตน์พหลทัพบรรณาธิการบริหารสำนักข่าวดูอีสานเรคคอร์ดเป็นภรรยาของนายเดวิดสเตรทฟัตคนนี้นักวิชาการต่างชาติที่คัดค้านมาตรา 112 จุดยืนชัดเจนค่ะก่อนหน้านี้ประกาศชัดเจนเลยไม่เห็นด้วยที่สวมีอำนาจในการโหวตนายกหรือเรื่องของการแก้ไขมาตรา 112 ต้องการผลักดันอย่างชัดเจนอีกท่านหนึ่งก็คือรองศาสตราจารย์ดร.พิชิตลิขิตกิจสมบูรณ์คนนี้หนุนเรื่องของการแก้ไขมาตรา 112 รวมไปถึงเรื่องของการพิจารณายกเลิกศาลรัฐธรรมนูญนะคะแล้วก็หนุนการเคลื่อนไหวของแกนนำ3 นิ้วมาตลอดจะเห็นว่าสมา3-4 คนที่เรายกตัวอย่างมาเนี่ยก็อยู่แนวทางเดียวกันครับแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าอำนาจหน้าที่ของสวนั้นมีอะไรบ้างว่าการเข้ามาสมัครเป็นสวนั้นมีจุดประสงค์หรือว่าวาระซ่อนเร้นอย่างไรหรือไม่ครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ